สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านป้ามีสุขเองนะคะจากช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันวันนี้ป้าจะมานั่งคุยกับพวกเราเรื่องเงินทองหลังเกษียณกันค่ะฟังดูเหมือนจะเครียดใช่ไหมคะแต่ป้าจะเล่าให้ฟังแบบสบายๆสไตล์ป้าเองรับรองว่ามีทั้งข้อคิดดีๆเสียงหัวเราะและกำลังใจกลับไปเต็มกระเป๋าเลยค่ะเพื่อนๆคะชีวิตหลังเกษียณนี่มันก็เหมือนการเดินทางบทใหม่นะคะบางคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีมีเสบียงพร้อมมีแผนที่ในมือแต่บางคนก็อาจจะยังงงๆว่าจะไปทางไหนดี โดยเฉพาะเรื่องเงินทองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้วันนี้ป้าจะชวนพวกเรามาคุยกันอย่างเปิดอกเลยนะคะว่าทำไมเรื่องเงินถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวัยเกษียณแล้วเราจะเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมเงินของเราให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่แสนสุขนี้ได้อย่างไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะปัญหาเงินทองไม่เข้าใครออกใครแต่ทำไมมันชอบออกจากกระเป๋าเรานักหนาโถเอ้ยป้าเข้าใจเลยค่ะว่าเรื่องเงินทองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนกังวลใจยิ่งพอถึงวัยเกษียณแล้วบางทีมันก็เหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องตลอดเวลา ไม่ใช่ผีเสื้อสวยๆนะคะแต่เป็นผีเสื้อแห่งความกังวลที่บินวนไปวนมาว่าเงินจะพอใช้ไหมนะถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาจะทำยังไงลูกหลานจะลำบากเพราะเราหรือเปล่าป้าเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาค่ะตอนที่ใกล้จะเกษียณนะคิดแล้วคิดอีกว่าเราเตรียมตัวมาดีพอหรือยังบางทีก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักมายากลที่ต้องเสกเงินให้พอใช้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมดเลยทั้งความโล่งใจที่จะได้พักผ่อนแต่ก็มีความกังวลเรื่องรายได้ที่หายไปป้าเห็นหลายคนเลยค่ะที่พอเกษียณปุ๊บก็เหมือนเรือที่ลอยเคว้งอยู่กลางทะเลไม่มีหางเสือไม่มีทิศทางเพราะไม่รู้จะจัดการกับเงินทองที่เหลืออยู่อย่างไรดีบางคนก็กลัวการลงทุนจนไม่กล้าขยับตัวบางคนก็ใจร้อนอยากรวยเร็วจนไปหลงเชื่อคำชวนที่ฟังดูดีเกินจริงแล้วสุดท้ายก็เสียเงินเสียทองไปฟรีๆมันเหมือนกับที่เราเคยอ่านในหนังสือ The Psychology of Money นั่นแหละค่ะบางทีใจเรานี่แหละตัวดีเลยนะคะที่ชอบพาเราไปทำอะไรแปลกๆกับเงินทองทั้งที่รู้ว่าไม่ควรทำเช่นภาพลวงตาของการควบคุมที่เรามักจะคิดว่าเราคุมทุกอย่างได้ทั้งที่จริงแล้วตลาดหุ้นมันก็เหมือนพยัคฆ์ที่ไม่หลับไหลเราควบคุมมันไม่ได้หรอกค่ะหรือความกลัวที่จะพลาดโอกาสที่เห็นคนอื่นเขาลงทุนแล้วรวยบ้างเราก็อยากรวยบ้างเลยรีบกระโดดตามไปทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยสุดท้ายก็เหมือนกระโดดลงไปในบ่อจระเข้ไม่ใช่บ่อทองพันนะคะหรืออคติจากการยึดติดที่เรายังยึดติดกับราคาเดิมๆของหุ้นที่เราซื้อมาทั้งที่มันลงไปก้นเหวแล้วมันเจ็บปวดนะคะป้าเข้าใจค่ะแต่เราต้องยอมรับความจริงอะค่ะปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เรามีอย่างเดียวหรอกนะคะแต่มันอยู่ที่ใจของเราต่างหากใจที่ยังไม่สงบใจที่ยังยึดติดใจที่ยังกลัวใจที่ยังโลภมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเรื่องเงินทองมาเจาะลึกกับดักทางใจที่ชอบหลอกเราเรื่องเงินกันอีกหน่อยนะคะภาพลวงตาของการควบคุมเราทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่าเราคุมสถานการณ์ได้ใช่ไหมคะยิ่งเรื่องเงินทองด้วยแล้วยิ่งอยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นทองจะลงหรือเปล่า บางทีเราก็เลยไปเชื่อหมอดูบ้างเชื่อข่าวลือบ้างหรือแม้กระทั่งเชื่อเซนส์ของตัวเองมากเกินไปจนลืมไปว่าตลาดการเงินมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะเหมือนเราพยายามจะบังคับทิศทางลมให้พัดไปตามที่เราต้องการทั้งที่ลมมันก็พัดของมันไปตามธรรมชาติของมันนั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้นะคะการยอมรับว่าบางสิ่งเราควบคุมไม่ได้จะทำให้ใจเราสงบขึ้นเยอะเลยค่ะความกลัวที่จะพลาดโอกาสอันนี้แหละตัวร้ายเลยค่ะเพื่อน
เห็นเพื่อนบ้านเขาซื้อที่ดินแล้วรวยเราก็อยากซื้อบ้างเห็นข่าวคนลงทุนคริปโตแล้วได้เงินเป็นล้านเราก็ตาลุกวาวอยากจะโดดเข้าไปแจมด้วยทั้งที่ไม่เคยศึกษาอะไรเลยสุดท้ายก็เหมือนกระโดดลงไปในบ่อจระเข้ไม่ใช่บ่อทองพันนะคะความอยากได้อยากมีนี่แหละค่ะที่มักจะพาเราไปสู่ความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นอคติจากการยึดติดอคตินี้ก็คือการที่เรายึดติดกับข้อมูลแรกที่เราได้รับเช่นจำได้ว่าเคยซื้อหุ้นตัวนี้มาที่ราคาสูงลิ่วพอราคาตกเราก็ยังยึดติดกับราคาเดิมไม่ยอมขายขาดทุนเหมือนเราซื้อเสื้อมาแพงแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วแต่ก็ยังเก็บไว้ในตู้เพราะเสียดายราคาที่ซื้อมานั่นแหละค่ะการปล่อยวางจากอดีตและมองไปข้างหน้าอย่างเป็นกลางจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะความไม่ลงรอยกันทางความคิดอันนี้ซับซ้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆมันคือการที่เราทำอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเราเองค่ะเช่นเราบอกว่าเราอยากเก็บเงินแต่ก็ยังซื้อของฟุ่มเฟือยอยู่เรื่อยๆแล้วก็หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองว่าเราทำงานมาเหนื่อยแล้วเราสมควรได้รับสิ่งนี้เหมือนเราบอกว่าจะลดน้ำหนักแต่ก็ยังสั่งของหวานมาทานทุกวันแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้การยอมรับความจริงและซื่อสัตย์กับตัวเองจะช่วยให้เราก้าวข้ามกับดักนี้ไปได้ค่ะนอกจากเรื่องเงินแล้วป้ายังเห็นหลายปัญหาที่มักจะตามมาติดกับวัยเกษียณนะคะเช่นความเหงาความเบื่อหน่ายการขาดเป้าหมายในชีวิตหรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพที่ถดถอยซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็มักจะส่งผลกระทบต่อเรื่องเงินทองของเราด้วยเพราะเมื่อใจเราไม่สงบกายเราก็อาจจะป่วยและเมื่อกายป่วยเงินก็ต้องไหลออกไปรักษานี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ากายกับใจเป็นของคู่กันไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆป้ามีสุขคนนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อให้เราได้เปลี่ยนใจจากใจที่กังวลให้เป็นใจที่มั่งคั่งกันค่ะไม่ต้องไปเข้าคอร์สแพงๆที่ไหนเลยนะคะทำได้ด้วยแต่เองง่ายๆนี่แหละค่ะ 1. สร้างแผนที่ชีวิตหลังเกษียณลองหลับตาลงช้าๆนะคะแล้วจินตนาการถึงชีวิตหลังเกษียณที่คุณอยากมีคุณอยากตื่นเช้ามาทำอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากใช้เวลากับใครอยากทำกิจกรรมอะไรเขียนมันออกมาให้หมดเลยค่ะเหมือนเรากำลังวาดฝันของเราเองไม่ต้องกลัวว่ามันจะเพ้อเจ้อนะคะยิ่งฝันใหญ่ยิ่งดีค่ะพอเราเห็นภาพชัดเจนเราก็จะรู้ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเติมเต็มความฝันนั้นๆประเมินรายรับรายจ่ายแบบละเอียดรายรับหลังเกษียณมาดูกันว่าเงินจะเข้ามาทางไหนบ้างนะคะนอกจากบำนาญหรือเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วเรามีเงินเก็บที่ไหนอีกบ้างมีเงินปันผลจากหุ้นหรือกองทุนไหมมีค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าบางคนอาจจะมีรายได้พิเศษจากการขายของออนไลน์เล็กๆน้อยๆหรือสอนหนังสือให้ลูกหลานอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้นะคะอย่ามองข้ามเชียวล่ะรายจ่ายหลังเกษียณอันนี้แหละค่ะที่ต้องละเอียดหน่อยหลายคนมักจะคิดว่าพอเกษียณแล้วรายจ่ายจะลดลงแต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะค่าอาหารค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลอันนี้สำคัญมากนะค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ากิจกรรมยามว่างค่าบำรุงรักษารถหรือบ้านบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะมีเวลาไปเที่ยวไปหาของอร่อยๆกินมากขึ้นนั่นเองจะลองจดบัญชีรายจ่ายสัก2 เดือนดูนะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าเงินของเราไหลไปทางไหนบ้างตั้งงบประมาณอย่างมีวินัยพอรู้รายรับรายจ่ายแล้วก็มาตั้งงบประมาณกันค่ะกำหนดเลยว่าแต่ละเดือนจะใช้เงินกับอะไรเท่าไหร่อันไหนจำเป็นอันไหนฟุ่มเฟือย
เหมือนเรากำลังควบคุมงบประมาณของประเทศเล็กๆของเราเองเลยค่ะการมีงบประมาณจะช่วยให้เราไม่ใช้จ่ายเกินตัวและมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นหรือเติมเต็มความฝันอื่นๆงบประมาณแบบยืดหยุ่นไม่ต้องเคร่งครัดจนเกินไปนะคะบางเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเช่นค่าซ่อมรถหรือค่าเดินทางไปเยี่ยมลูกหลานก็ให้ยืดหยุ่นได้บ้างแต่ต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่ 2. จัดงานเงินแบบมีสติการจัดงานเงินก็เหมือนการฝึกสติอย่างหนึ่งค่ะเราต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่าเงินของเรากำลังไปอยู่ที่ไหนและกำลังทำอะไรอยู่แยกกระเป๋าเงินเพื่อความชัดเจนลองแบ่งเงินเป็นส่วนๆดูนะคะเช่นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันเงินสำหรับค่ารักษาพยาบาลอันนี้ควรแยกไว้ต่างหากเลยนะคะเงินสำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนเงินสำหรับลงทุนเหมือนเรากำลังจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าเลยค่ะเสื้อผ้าแต่ละประเภทก็อยู่ในช่องของมันจะได้หยิบใช้ง่ายๆไม่สับสนและไม่เผลอเอาเงินส่วนที่ไม่ควรใช้มาใช้บัญชีฉุกเฉินควรมีบัญชีแยกต่างหากสำหรับเงินสำรองฉุกเฉินโดยเฉพาะเพื่อให้มั่นใจว่าเงินก้อนนี้จะไม่ถูกนำไปใช้ในเรื่องอื่นที่ไม่จำเป็นใช้จ่ายอย่างมีสติและรู้คุณค่าก็เหมือนกันฝึกให้เรารู้จักคุณค่าของเงินนั่นแหละค่ะก่อนจะควักเงินซื้ออะไรลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแล้วถามตัวเองว่าเราจำเป็นต้องซื้อสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรบางทีเราก็ซื้อของเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือเพราะความกลัวที่จะพลาดโอกาสที่เห็นคนอื่นมีแล้วอยากมีบ้างเหมือนเด็กๆที่เห็นเพื่อนมีของเล่นใหม่แล้วอยากได้บ้างนั่นเลยค่ะการใช้จ่ายอย่างมีสติจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์และใช้มันไปกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรมีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลองมองหาจุดที่เราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้โดยไม่กระทบคุณภาพชีวิตเช่นลดการทานอาหารนอกบ้านหันมาทำอาหารทานเองหรือยกเลิกบริการที่ไม่ค่อยได้ใช้หลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็นหนี้สินก็เหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการเราไว้ค่ะพยายามหลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูงลิ่วไม่อย่างนั้นนะเราจะกลายเป็นทาสดอกเบี้ยไปโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะการมีหนี้สินในช่วงเกษียณจะทำให้เรามีภาระเพิ่มขึ้นและลดความคล่องตัวทางการเงินลงไปมากถ้ามีหนี้หากมีหนี้สินอยู่แล้วให้รีบวางแผนปลดหนี้ให้เร็วที่สุดโดยเริ่มจากหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน 3. ลงทุนอย่างฉลาดและรอบคอบการลงทุนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะถ้าเรามีความรู้และเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ศึกษาหาความรู้ก่อนลงสนามก่อนจะลงทุนอะไรก็ตามให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามค่ะเหมือนเรากำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศนั่นแหละค่ะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนว่าประเทศนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างจะได้ไม่หลงทางและก็ไม่ถูกหลอกแหล่งความรู้มีหนังสือดีๆมากมายอินเทอร์เน็ตก็เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีหรือจะเข้าร่วมสัมมนาฟรีๆที่จัดโดยสถาบันการเงินต่างๆก็ได้นะคะการลงทุนในความรู้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดค่ะกระจายความเสี่ยงคือหัวใจอย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวนะคะไม่งั้นถ้าตะกร้าตกไข่แตกหมดเลยกระจายการลงทุนไปในอสังหาริมทรัพย์หลายประเภทเช่นลงทุนในหุ้นกองทุนรวมพันธบัตรหรืออสังหาริมทรัพย์บ้างปรับพอร์ตตามวัยในวัยเกษียณเราอาจจะต้องเน้นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำลงและเน้นอสังหาที่สร้างกระแสเงินสดได้สม่ำเสมอเช่นกองทุนรวมตราสารหนี้หรือหุ้นปันผลปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าไม่มั่นใจจริง
ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักวางแผนการเงินหรือที่ปรึกษาการลงทุนเหมือนเรามีพี่เลี้ยงส่วนตัวเลยค่ะการลงทุนในความรู้และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญคุ้มค่ากว่าการลองผิดลองถูกเองนะคะเลือกผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือตรวจสอบประวัติและใบอนุญาตของผู้เชี่ยวชาญให้ดีก่อนตัดสินใจใช้บริการ 4. เตรียมพร้อมสำหรับเหตุไม่คาดฝันชีวิตมันไม่แน่นอนค่ะเพื่อนๆบางทีก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางวันแสกๆเลยค่ะเงินสำรองฉุกเฉินควรมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายประจำเพื่อใช้ในยามจำเป็นเช่นเจ็บป่วยกระทันหันรถเสียบ้านพังหรือมีเหตุไม่คาดฝันอื่นๆเหมือนเรามีร่มสำรองไว้ใช้ตอนฝนตกนั่นเลยค่ะจะได้ไม่เปียกปอนเก็บในที่เข้าถึงง่ายควรเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ในบัญชีที่สามารถถอนออกมาใช้ได้ง่ายๆเช่นบัญชีออมทรัพย์ประกันสุขภาพคือเพื่อนแท้การมีประกันสุขภาพจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้มากเลยนะคะโดยเฉพาะในวัยเกษียณที่สุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันสูงมากนะคะถ้าไม่มีประกันอาจจะทำให้เงินเก็บที่เราสะสมมาทั้งชีวิตหมดไปในพริบตาศึกษาเงื่อนไขเลือกประกันสุขภาพที่เหมาะสมกับความต้องการและงบประมาณของเราศึกษาเงื่อนไขความคุ้มครองให้ละเอียดก่อนตัดสินใจพินัยกรรมและการวางแผนมรดกอันนี้อาจจะฟังดูห่างไกลตัวนะคะแต่การวางแผนเรื่องพินัยกรรมและมรดกไว้ล่วงหน้าจะช่วยให้ลูกหลานของเราไม่ลำบากในภายหลังเหมือนเรากำลังจัดระเบียบสิ่งของก่อนที่เราจะเดินทางไกลนั่นแหละค่ะการทำพินัยกรรมจะช่วยให้ทรัพย์สินของเราถูกจัดสรรไปตามที่เราต้องการและลดปัญหาความขัดแย้งในหมู่ทายาทปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการทำพินัยกรรมควรปรึกษาทนายความผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายและครอบคลุมทุกความต้องการของเราป้ามีสุขกับบทเรียนเรื่องเงินทองนะคะป้าเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเงินถุงเงินถังมาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะเพื่อนๆตอนสาวๆก็ทำงานหาเช้ากินค่ำเหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะแต่ป้ามีสิ่งหนึ่งที่ยึดมั่นมาตลอดคือสติในเรื่องการใช้เงินตอนที่ป้ายังทำงานอยู่ป้าก็จะกันเงินส่วนหนึ่งไว้เสมอไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ต้องกันไว้ก่อนเหมือนเรากำลังเก็บเสบียงไว้ตอนหน้าแล้งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆแล้วป้าก็เริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนเล็กๆน้อยๆจากหนังสือบ้างจากคนรู้จักบ้างตอนแรกก็กล้ากลัวๆนะคะเหมือนเด็กหัดเดินนั่นแหละค่ะล้มบ้างลุกบ้างแต่ก็ไม่เคยท้อป้าจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตลาดหุ้นตกหนักมากค่ะตอนนั้นใจป้าก็วิวเหมือนกันค่ะเงินที่ลงทุนไปก็ลดลงหัวภาพเพื่อนๆหลายคนก็พากันถอนเงินออกหมดเลยแต่ป้ากลับเลือกที่จะนิ่งค่ะป้าหายใจเข้าลึกๆแล้วก็บอกกับตัวเองว่านี่คือบททดสอบนะป้ามีสุขป้าเชื่อมั่นในพื้นฐานของบริษัทที่ลงทุนและเชื่อว่าเศรษฐกิจจะต้องฟื้นตัวในที่สุดป้าก็เลยนอนหลับสบายใจไปเลยค่ะไม่ได้ไปนั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็เป็นอย่างที่ป้าคิดจริงๆค่ะพอเวลาผ่านไปตลาดหุ้นก็เริ่มฟื้นตัวเงินลงทุนของป้าก็กลับมางอกเงยอีกครั้งตอนนั้นป้าดีใจมากเลยค่ะไม่ใช่แค่เพราะเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ดีใจที่ป้าได้เรียนรู้ที่จะควบคุมใจของตัวเองไม่ให้ความกลัวหรือความโลภมาครอบงำอีกเรื่องหนึ่งที่ป้าอยากจะเล่าก็คือเรื่องของความที่กลัวที่จะพลาดโอกาสค่ะคือโฟโมนั่นเองตอนนั้นป้ามีเพื่อนคนหนึ่งมาชวนป้าลงทุนในธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ฟังดูดีมากเลยค่ะบอกว่าจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำในเวลาอันสั้นป้าก็เกือบจะใจอ่อนแล้วนะคะแต่พอป้าตั้งสติแล้วลองศึกษาข้อมูลดูดีๆก็พบว่ามันเป็นธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงมากเหมือนกำลังเล่นเกมเสี่ยงโชคที่โอกาสชนะน้อยมากป้าก็เลยปฏิเสธไปค่ะแม้ว่าเพื่อนจะขยันขยอแค่ไหนก็ตาม
ตอนนั้นป้ารู้สึกโล่งใจมากเลยค่ะที่ไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาดเพราะหลังจากนั้นไม่นานธุรกิจนั้นก็ล้มไม่เป็นท่าเพื่อนป้าหลายคนก็เสียเงินไปกับเรื่องนี้เยอะมากเลยบทเรียนนี้สอนให้ป้ารู้ว่าการที่เราไม่พลาดโอกาสที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและไม่พลาดโอกาสที่จะควบคุมใจตัวเองไม่ให้ความโลภมาบงการมันสำคัญกว่าการพลาดโอกาสที่จะรวยทางลัดค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของป้ากับแผนที่ชีวิตหลังเกษียณตอนที่ป้าเริ่มคิดเรื่องเกษียณอย่างจริงจังนะคะป้าก็เริ่มรู้สึกกังวลเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของชีวิตทั้งชีวิตเลยว่าจะอยู่ยังไงจะทำอะไรดีป้าก็เลยลองทำตามที่ป้าแนะนำพวกเราไปนั่นแหละค่ะคือสร้างแผนที่ชีวิตหลังเกษียณป้าหยิบสมุดเล่มเล็กๆขึ้นมาเล่มหนึ่งค่ะแล้วก็เริ่มจดทุกอย่างที่ป้าอยากทำหลังเกษียณเขียนไปเรื่อยๆเลยค่ะตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการตื่นเช้ามาดื่มกาแฟในสวนไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆหรือการได้ใช้เวลากับลูกหลานมากขึ้นป้ายิ่งเขียนไปป้าก็ยิ่งรู้สึกว่าใจมันเบาขึ้นเหมือนได้ปลดปล่อยความฝันออกมาพอป้าเห็นภาพชัดเจนว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหนป้าก็เริ่มมาคำนวณเรื่องเงินค่ะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะดูเหมือนจะต้องใช้เงินเยอะกว่าที่คิดไว้มากป้าก็เลยกลับมานั่งทบทวนงบประมาณใหม่ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างแล้วก็มองหาวิธีเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆเช่นการทำขนมขายหรือการรับสอนงานฝีมือที่ป้าถนัดการทำแผนที่ชีวิตครั้งนั้นทำให้ป้ารู้สึกว่าชีวิตหลังเกษียณของป้าไม่ได้ลอยเคว้งอีกต่อไปมันมีทิศทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนและที่สำคัญที่สุดคือป้ามีความสุขกับทุกๆวันที่ได้ทำตามแผนที่ที่ป้าสร้างขึ้นมาเองมันเหมือนกับการที่เราได้เป็นกัปตันของเรือชีวิตของเราเองค่ะเรามีหางเสือเรามีเข็มทิศเราจึงสามารถนำพาเรือของเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขบทเรียนจากความไม่ลงรอยกันทางความคิดของป้าเคยมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อคือป้าเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเห็นใครลำบากก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยแต่บางทีการช่วยเหลือนั้นก็ทำให้ป้าต้องควักเงินตัวเองออกไปเยอะเหมือนกันจนบางครั้งก็กระทบกับเงินเก็บของป้าเองตอนนั้นป้าก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะเหมือนมีเสียงสองเสียงเถียงกันอยู่ในหัวเสียงหนึ่งบอกว่าเราต้องช่วยเขาแต่อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะป้าก็เลยหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเรามีพอใช้หรือว่าเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วมันคือความไม่ลงรอยกันทางความคิดนั่นเองป้าก็เลยต้องมานั่งทบทวนตัวเองอย่างจริงจังค่ะว่าการช่วยเหลือคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็ต้องรู้จักประมาณตนและไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบากป้าก็เลยเริ่มวางแผนการช่วยเหลือคนอื่นให้เป็นระบบมากขึ้นเช่นกำหนดงบประมาณสำหรับการช่วยเหลือหรือมองหาวิธีการช่วยเหลือที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ได้ผลดีการยอมรับว่าเรากำลังมีความไม่ลงรอยกันทางความคิดและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันทำให้ป้าสามารถจัดการกับการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นและยังคงสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้โดยไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนมันคือการหาจุดสมดุลในชีวิตนั่นเองค่ะมาสร้างชีวิตเกษียณที่มั่งคั่งกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆฟังเรื่องของป้าแล้วพอจะมีกำลังใจขึ้นมาบ้างไหมคะป้าอยากจะบอกว่าเรื่องเงินทองเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกนะคะถ้าเรามีความตั้งใจมีสติและลงมือทำอย่างจริงจังวันนี้ป้าอยากจะชวนพวกเราทุกคนนะคะลองกลับไปนั่งทบทวนเรื่องการเงินของตัวเองดูค่ะไม่ต้องรอให้ถึงวันเกษียณนะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะลองสร้างแผนที่ชีวิตหลังเกษียณของตัวเองดูนะคะว่าอยากมีชีวิตแบบไหนแล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่
ลองจัดการเงินแบบมีสติ แยกกระเป๋าเงิน ใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ลองศึกษาเรื่องการลงทุน และเริ่มต้นลงทุนในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง อย่าลืมเตรียมพร้อมสำหรับเหตุไม่คาดฝัน ด้วยเงินสำรองอีกฉุกเฉินและประกันสุขภาพด้วยนะคะป้าเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้ค่ะ ถ้าป้ามีสุขคนนี้ทำได้พวกเราก็ต้องทำได้แน่นอน ไม่ว่าวันนี้เราจะอายุเท่าไหร่ จะมีเงินเก็บมากน้อยแค่ไหน ขอแค่เราเริ่มต้นลงมือทำและมีใจที่มุ่งมั่นป้าเชื่อว่าชีวิตหลังเกษียณของพวกเราทุกคนจะเป็นชีวิตที่มีไฟและมีฝันได้อย่างแน่นอน ลองหลับตาลงอีกครั้งนะคะแล้วจินตนาการถึงตัวคุณเองในอีก10 ปีข้างหน้าคุณกำลังนั่งยิ้มอย่างมีความสุขอยู่ท่ามกลางคนที่คุณรักมีอิสระทางการเงินไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายคุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝันเห็นไหมคะว่ามันเป็นไปได้แค่เราเริ่มต้นวันนี้ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะป้าก็ขอฝากให้กดไลค์ให้ป้าหน่อยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือญาติๆของเราก็แชร์ออกไปให้พวกเขาได้รับชมกันด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะกดติดตามช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันของป้าไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆแล้วเรื่องราวดีๆที่ป้าจะนำมาฝากกันทุกสัปดาห์ถ้าเนื้อหามีประโยชน์และอยากสนับสนุนให้ป้ามีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปสามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ป้ามีสุขต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะคะสวัสดีค่ะ